สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Food Health Variety นำเสนอเมนูปั่นผักผลไม้รวมมิตรค่ะน้ำปั่นผักผลไม้มีประโยชน์มากมายช่วยป้องกันและชะลอความเสื่อมของอวัยวะภายในร่างกายสามารถช่วยพัฒนาสมองเสริมสร้างความจำและเป็นอาหารของสมองได้เป็นอย่างดีและก็ยังมีส่วนช่วยบำรุงสายตาเพราะผักผลไม้อาจมีวิตามินเอสูงอย่างเช่นพริกแครอทฟักทองและนอกจากนั้นยังช่วยเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็พวกน้ำผักผลไม้เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะกับเวลาที่เร่งรีบช่วยป้องกันความเสื่อมของร่างกายและการเกิดโรคหลายๆอย่างวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะประกอบด้วยอะไรบ้างเราก็นำผักผลไม้ที่เรามีนะคะอย่างน้อย3อย่างขึ้นไปเอามาล้างให้สะอาด 1-2 ครั้งหรือ3ครั้งแล้วแต่จนสะอาดนะคะหลังจากนั้นก็นำไปหั่นส่วนผสมวันนี้ก็จะมีกะหล่ำปีสีม่วงผักสลัดแล้วก็แอปเปิ้ลกล้วยบีทรูทแล้วก็โปรตีนแอมเวย์นะคะแล้วก็ยังมีพริกด้วยนะคะพริกสีเหลืองสีแดงสีเขียวซึ่งนำทุกสิ่งที่มีนะคะมาปั่นรวมกันก็จะได้เป็นเมนูผักผลไม้ปั่นที่ให้คุณค่าอย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ